สายโหดครับโอ้โหปลาอะไรวะก็จะไปฝั่งนั่นแหละ นู่นเหรอ ก็จะไปฝั่ง มาเบาๆนะครับวันนี้ นะครับผมฝากดูเบ็ดนิดนึงนะครับ ครับผมเหมา150 บาทดูกันครับวันนี้จะได้สักกี่ตัว เราโดบก่อนครับ เพิ่มพลังเพื่อต่อสู้ในวันนี้ช้อยให้เลือก3 ช้อยอะสลิงปังไส้เดือนกุ้งปลาชอบกินตอนเรากำลังกินอะไรนี่แหละครับปลาซิวดึงเปล่าแต่คนเขาก็ขึ้นกันเยอะอยู่นะใช่ครับเกิดเป็นตัวที่โดนเบ็ดกระหลุดพอได้มาตกปลาครับลืมหมดครับน้ำก็ไม่ได้เอามากินต้องมาซื้อน้ำที่บ่อใครเป็นเหมือนผมบ้างครับก่อนเปิดกล้องเล่นไปเลยครับดันโลกลัวท่านผู้ชมจะไม่เห็นเอฟเฟกต์ชัดเจนนะครับไซส์ใหญ่ครับเข้าเต็มปากเลยวันนี้ไซส์แต่ละตัววัดชื่นใจนะครับถอนน่ะชอบดื่มน้ำมั่งอะไรมั่งขนาดไม่รีบแล้วเนี่ยวันเนี้ยผมจะไปธรรมชาติละซ้ายไซส์สวยอยู่นะมันไม่ใช่ไซส์4 นิ้วอ่ะมันเป็นฝายใช่ไหมฝายปุมปามได้เข่ามีน้องมันบอกรอบนะก็จะเพียนอะไรก็เข้าดีครับผมตรงนั้นน้ำมันลึกใช่ไหมคนไม่ค่อยหวานแหถ้าคนหวานแหนะปลาไปหมดอ๋อมันยังหลบลงล่างได้
ได้แล้วแต้มที่รอเข้ามา กินขนมปังสองตัวครับใช้สวยนี่นะ ผมตกแค่ข้อครึ่งเองโผล่ขึ้นมาหน่อยเดียวคุณผมทำเองไงมันกินตะกรวดหน่อยนะมาเด้อเห็นมามืดๆดำๆน่ะ ฝนมานะครับมืดเลยแล้วแต้มก็มาอีกครับ โอ้โหปลาอะไรวะ ดินเลยตัวใหญ่เนี่ย มาลูกมา เต็มปากใหญ่ ไซส์สวยครับ ไซส์ใหญ่เกือบโล ไอ้โลเลย โลเลยอ่ะสวิงคลองงงเลยเต็มปาก ไซส์สวยครับ อ้าวแต่มันก็ไม่หลุดไปอยู่อะไรตรงนั้นนี่นะมันติดตัวว่าเห็ดอะก็ว่าปลดแล้วนะ ยังอยู่ในปาก ไปเอาไอ้ดำไปวาง ผมก็ซื้อมา GW45 มันหนักโคตรเนี่ยทดเป็น36มันมีด้ามทดมา ย่างต้นด้วยนะ อยู่ในกระเป๋าครับ3645ทด27มาเอ้ยทด36มาถอนอ่ะ เสียบตก36แล้วนะ 36ดีกว่าครับ ยาวเกิน มันไกลเกินมองไม่เห็น วาง ทดด้ามเลย ถ้าขี้เกียจปลูกใหม่ก็ตัดสายเอา เหยียบตั้งเอาที่แบบ มาเจ้าเดียวได้ไง
ปลาก็เข้าฝนก็จะตกแย่จัง ไม่กินเลยตอนกูจะกินน้ำเนี่ย ลมแรงลายตาเลยเนี่ย กินข้าวครับ ครับเลยเรียบร้อยละเดี๋ยวจะข้าวเที่ยงธรรมดาถ้ายี่สกมีนี่ต้องโดนแล้วเนี่ย มาเลยเจ๊เงียบมีตกทั้งหมดแล้วมั้ง ถ้ายี่สกเข้าแล้วก็ปลานินเงียบจิ๊บเลยเนี่ยมันอยู่ตรงกลางๆอะไรไอตัวที่มันเจ็บเงียบไปเลย ปลาเงียบไปตั้งแต่เที่ยงครับ จนบ่าย3 โมงเย็นเลย โอ้โหไปไกลจัดจะวัดทันไหมเนี่ย โดนเหรอ ปลาอะไรวะเนี่ยแล้วมันหนักจังโอ้โห หลุดอีกครับ โดนท้องเหรอวะเนี่ย ติดท้อง โดนท้องเลยโอ้
าจะโดนท้องแน่เลยเฉี่ยวท้องตึงแล้วนะ ต้องใช้เบอร์ 7ครับ เบอร์ใหญ่แล้วเบอร์ 6แล้วนะ สักเบอร์ ของ 7 ใหญ่ละจะเล่าของใหญ่ลงเลย สักเบอร์ 7 ครับ จะได้เกาะแน่นๆเลย ไปแล้ววาวสองแล้ว โอ้ แล้วทุ่นไม่จมมาทุ่นมันเหมือนมันเกาะอะไรมันวิ่งค่อยไปเทียหน่อย ขยับมาท้องขยับไปแล้ว มันเกาะท้องพอดีมั้งเกาะท้องอะเด็ก ไม่เกาะท้องเกาะข้างวิ่งไปวิ่งเกาะข้าง อ่อยหน่อยครับ เงียบไปเป็นพักเลยครับ ยี่ตกเข้ามาแล้ว มีตัวขวดแล้วอีกผม เข้ามาเถอะจะปล่อยเซฟวันนั้นวัดไม่หวัดไม่ไหวอะตวัดเป็นร้อยรอปลากระดีมาอย่างเดียวเลยกระดีนางฟ้าขึ้นเร็วเนอะที่ผมก็เดินเนี่ยค่อยๆเดินไปเดินเลยทุ่นมันไม่อยู่ที่วัดทีหนึ่งเหรอ รู้ว่าเราตาลาย ลอยเลย ลอยเลย ตัวใหญ่จัด เขาฝากด้วยนะ ตัวไซนี้เหรอ รถหลังลงมาแล้ว โหลด ต้องนั่งไปดึงคอยังไงดึงระยะต่ำโอ้ยถ้าจะไม่หลบถ้าจะไม่แดดจะได้เนี่ยโอ้เอาปล่อยซะละไม่ได้ไม่ได้
ยวพอฝนทำท่าจะตกแล้ว ออกแบงค์ต้องเก็บเด็กแว้นทั้งหมดก่อนไม่เหมือนคนเดิมโดดปาก ตอนเก็บร่มแดด ที่ยี่สกไม่กระโดดอยู่ได้ โดนแน่ๆเลย มันมาทางนี้ด้วยเลยจะโดนหางๆไม่หน่อย โดนเหรอ่ะสะกิดปะล่ะกึกๆปะล่ะ ไม่ติดเฮ้ยขาดอีกแล้ว มัดไม่ดีเปล่ามัดเงื่อนแบบไหนอ่ะ มัดผมแล้วนี่ละ เอ๊ะ จมเนี่ยไม่น่าพลาดนะการลง เย็นกี่ปอนด์ครับ เป็นสิบหน้าสิบ ได้12เลยผมใช้15 12นะ 52 ใช่ ผมไม่ใช้หรอก ไม่จะติดเลย ไม่น้อยกว่า15เลยอ่ะ สายนี้นะไม่มีปลาน้อยอ่ะ ไม่เคยใช้ต่ำกว่านี้เลย เพราะว่าเคยใช้8 ปอนด์ไปอย่างกับพายุ วัดปุ๊บเพี้ยโดนปุ๊บเพี้ยเลยอ่ะ จากนั้นมาซื้อเอ็นหลิวโดยเฉพาะเลยแล้วก็ 15 12 เลยไม่มีเลยใช้ ไม่เคยใช้ต่ำกว่า 15 12 เลย ต้องไม่ได้ซื้อหาซื้ออะไร ไม่ใช้ต่ำกว่านั้นเลยครับ พอโดนใหญ่ได้อย่างเงี้ยครับ มันเสียดาย ขนาด 12 มันยังกระโดดกระทุ้งขาดเลยอะ วัดมาติดอยู่นะ นั่นแหละ รู้สึกว่าติดอยู่ เอาแล้ว ได้อีกแล้วแล้วก็เขาก็หมานกันแล้วเนี่ย 3-4 แล้ว ของเรานี่วัดว่าวตลอดเลย หลุด2แล้วผมอะขาด จุด 2 เป็น2อ่ะ ว้าว2เจออะไร ใหญ่ๆมันไปอยู่ตรงกลางหมดเลยมั้ง
สวยกว่าริ้วอีก อืม เราก็ต้องดูต่อ มันเสียดายอ่ะ ได้แล้วเดี๋ยวไปหาซื้อดีกว่ากลับไป12ใช่ไหม 15 12 ครับ 52 BE แล้วครับ ไม่ใช้ ใช้ 15 สายเมน 15 ข้างหน้า 12 เวลามันขาดจะขาดแค่ปลายทุ่นเรายังอยู่ ผมใช้แค่10เองนะสายเมนอะสายเมนอะ10หน้า10เมน10ไม่ได้ ถ้าขาดยกพวงเลยนะข้างหน้าต้องน้อยกว่า เวลาเราติดต่อเราดึงมันจะขาดแค่หน้าอย่างเดียว ขาดแค่ชิ่งอย่างเดียวทุ่นเรายังอยู่ โอ้โหจะมาอีกแล้วเนี่ยโอ้ยนี่เนี่ย โดน ส ให อ ญ่ ง เล ที ย เลย โดนใหญ่หลายตัวแล้วเนี่ย มันโดนทางนี้ไม่ได้ ไปสายนู้นเรียบร้อยเลยนะ มาทางนี้นะ สาย มึง ใหญ่ เล เลย ย เอ๊ะต้องเปลี่ยนตัวใหม่แล้วเดี๋ยวผมมองมาดับใจ ไม่ใช้อะครับ ผมบอกเหมาแถวบ้าน ผมใช้8 ก่อนตอนหลายปีแล้วที่หัดตกใหม่ๆอะตั้งแต่สมัยผมหัดตกใหม่ๆอะหลายปีแล้วแหมสาดน้ำปุ๊บกินปั๊บนะ ชอบเสียงดังเนี่ย อืมกินอะไรดูสิมันกินอะไร กินขอยาวขอสั้น อุ้ย โอ้โห กาแฟทีละ6เลย หมดกัน กาแฟอุตส่าห์ว่าจะเอาไว้ดมไอ้ด้ามสวิงนี่ทุกทีไป อย่างมากเต็มที่ก็แค่หลบฝน มาวันนั้นไม่เข้าเลยอ่ะ พวกฟาดตะกร้อลงน้ำตุ้ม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 โอ้มาถามโคนเลย ไม่น่าจะหนักเท่าไหร่ หาง ใส่อนุบาลม.3 โอ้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 ย ปลาหลุดยังใช้สวิงช้อน ไม่ทัน ไม่ เว้ย ทัน โอ้ เมื่อกี้ช้อนไปวิ่งหนีกลับอีกนะแต่ผลของการไม่ใช้สวิง
ลมวัดความไวกับปลาปล่อยปลาไป3 รอบแล้วใส่นี้ก็เอาให้มันกินเถอะโอ้โหปลาอะไรวะน่ะยี่สกเหรอ ไม่น่าใช่ไหมเกาะท้องเลยโอ้นิน จัมโบ้ครับตรงนี้ก็พักโอ้โหกว่าจะเจอไซส์นี้กับเขาแม่ตามหาครึ่งชีวิตกินทุ่นถอนเลยนะเมื่อเช้าหลุดไปกระทุ่นถอนนี่แหละ ใหญ่มากกุ้งเกิงเน่าหมดแล้ว ไม่กินเลย ถึงเวลาต้องกลับแล้วครับ5 โมงเย็นแล้วโหยหลุดไปตัวเบิ่มเริ่มเลยมากิน27 ตอนเย็นเนี่ยฝนตก2 รอบเซ็งเป็ดไปสรุปผลงานกันที่บ้านครับสรุปผลงานวันนี้นะครับนิน5 ขายไป1 ตัวแล้วให้เพื่อนไป1 ตัวครับ 12 ตัวใหญ่ๆใส่บิ๊กโอ้โหวันนี้ฝนตก2 รอบเลยบ่อเหมาคันละ150นะครับใกล้ๆหอนี่แหละไปไม่ไกลก็จะไปเล่นเงียบๆพอดีคนไม่เยอะจริงๆมีอยู่4 คนวันนี้ถือว่าประสบความสำเร็จโอ้โหแต่หลุดตัวใหญ่ไปงั้นเลยหลายตัวมากตัวสุดท้ายนี่ต้องลงไปเอาคันเบ็ดอะเสียดายสรุปผลงานวันนี้หลอดได้พอกินครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามช่องเล็กๆของเราด้วยนะครับสวัสดีครับ